สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Who Where World เรื่องน่ารู้ที่ทุกท่านอยากรู้ก่อนอื่นขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับขนมน้ำตาลหรือบางแห่งเรียกขนมรังผึ้งมีชื่อเรียกว่าดราโกนาหรือเป็นอีกหนึ่งขนมในวัฒนธรรมเกาหลีลักษณะเป็นแผ่นขนมแผ่นบางๆตรงกลางแผ่นจะมีรอยเป็นรูปทรงต่างๆเช่นดาวหรือรูปทรงหัวใจปัจจุบันมักทำมาจากน้ำตาลและเบกกิ้งโซดาความเป็นมาของขนมนี้มีบอกเล่าไว้หลากหลายผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลานั้นได้อธิบายไว้ว่าในปี 50 ช่วงยุคหลังสงครามเกาหลีเจ้าหน้าที่กองทัพสหรัฐอเมริกามักนำขนมประเภทลูกกวาดและประเภทอื่นๆมาแจกเด็กๆชาวเกาหลีขณะที่สถานการณ์ในเวลานั้นพ่อแม่ของเด็กชาวเกาหลีจะไม่สามารถหาขนมแบบนี้ให้ลูกๆได้บ่อยๆพ่อแม่ชาวเกาหลีจึงเริ่มทำขนมของตัวเองขึ้นมาโดยใช้น้ำตาลและเบกกิ้งโซดาเนื่องด้วยความง่ายในการผลิตและต้นทุนต่ำพ่อค้าขายของตามท้องถนนจึงเริ่มทำออกมาขายขนมลักษณะนี้ทำเป็นรูปทรงเลียนแบบลูกอมขนาดใหญ่แต่ทำเป็นรูปทรงง่ายๆแตะลงไปตรงกลางเช่นรูปทรงหัวใจหรือรูปทรงดาวมีจุดประสงค์เพื่อให้รับประทานลูกอมโดยไม่ทำให้รูปทรงตรงกลางแตกหักไปเมื่อมาถึงปลายยุค 90 ขนมชนิดนี้ยังถูกนำมาใช้เป็นอุปกรณ์สำหรับการเล่นพนันเสี่ยงทายสนุกๆมีรางวัลเป็นขนมแถมอีกชิ้นหรือจะเดิมพันด้วยสิ่งของอื่นๆขนมชนิดนี้ได้รับความนิยมในเกาหลีใต้ยุค 70 ถึง 80 มักวางขายในบริเวณโรงเรียนกระทั่งถึงช่วงต้นยุค 2000 ร้านขนมเริ่มลดลงและไม่ค่อยพบเห็นแพร่หลายเท่าอดีตเพราะอิทธิพลจากการซื้อขายออนไลน์ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการเติบโตของธุรกิจขนมอื่นๆในกลุ่มที่ราคาไม่แพงทำให้กิจการที่ขายขนมนี้ในลักษณะทำกันภายในครอบครัวเริ่มไปต่อไม่ได้เมื่อซีรีส์ Squid Game กลายเป็นกระแสไปทั่วโลกขนมในอดีตซึ่งปรากฏเป็นตัวแปรสำคัญในด่านหนึ่งของเกมเอาชีวิตรอดก็กลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งรายงานข่าวจากสื่อต่างประเทศล้วนนำเสนอเรื่องร้านขายขนมชนิดนี้กลับมาได้รับความนิยมตัวอย่างชัดเจนคืออันยองฮุยผู้ทำขนมนี้ขายมายาวนานร่วม 8 ปีอันยองฮุยทำดาวโกน่ามาขายในบริเวณมหาลัยในกรุงโซลมีเรื่องเล่ากันว่าเขาและเพื่อนร่วมงานใช้น้ำตาล 15 กิโลกรัมมาทำขนมส่งให้กองถ่ายทำซีรีส์ใน Netflix ถ่ายทำเนื้อหาสำหรับตอนที่ 3 ของซีรีส์เมื่อซีรีส์ได้รับความนิยมอย่างมากเขาไม่ได้กลับบ้านเป็นเวลาร่วมสัปดาห์เพราะต้องผลิตขนมให้ทันกับความต้องการของแฟนซีรีส์แฟนของซีรีส์มาต่อคิวซื้อขนมหน้าร้านกันจำนวนมากทำให้เขาขายขนมนี้ได้มากกว่า 500 ชิ้นต่อวันขณะที่ช่วงก่อนหน้าซีรีส์ได้รับความนิยมเขาขายได้แค่ 200 ชิ้นต่อวันเท่านั้นขนมของอันยองฮุยขายชิ้นละ 2,000 วอนหรือประมาณ 56 บาทขนมชนิดนี้มีเอกลักษณ์ตรงที่ลูกค้าสามารถร่วมลุ้นเล่นสนุกกับตัวขนมหากผู้ซื้อสามารถแกะขนมออกมาจากแผ่นได้ตามรูปทรงโดยไม่ทำให้น้ำตาลแตกหักจะได้รับขนมแถมไปอีกชิ้นโดยไม่คิดเงินปกติแล้วมีหลายรูปทรงแต่ในซีรีส์ทำออกมา 4 รูปทรงลูกค้าที่เป็นนักศึกษาในละแวกนั้นได้กล่าวว่าเธอได้ยินเกมเกี่ยวกับขนมนี้มาจากพ่อและปู่ของเธอเป็นประจำเมื่อมาเล่นเองครั้งแรกก็แปลกใจว่าขนมแตกหักง่ายมากและเธอก็ล้มเหลวหลายต่อหลายครั้งจนทำให้ขนมแตกไปด้วยได้มีร้านกาแฟแห่งหนึ่งในสิงคโปร์ชื่อ Brown Butter Cafe ที่ปรับตัวเข้ากับกระแสความนิยมซีรีส์นี้โดยให้ลูกค้าร่วมเล่นเกมแกะขนมน้ำตาลถ้าทำได้โดยไม่แตกหักก็จะได้รับรางวัลไปชาวเกาหลีที่เติบโตมาในช่วงยุค 80-90 มักมีความทรงจำเกี่ยวกับขนมชนิดนี้เรื่องนี้เชื่อมโยงกับเหตุผลที่ผู้กำกับซีรีส์ Squid Game ให้สัมภาษณ์อธิบายเหตุผลของการเลือกเกมการเล่นวัยเด็กมาใส่ในเนื้อเรื่องว่าเป็นสิ่งที่จงใจเพื่อให้เนื้อหาเชื่อมโยงกับผู้ชมมากขึ้นอย่างไรก็ตามสำหรับผู้ชมวัยรุ่นเกาหลีแล้วไม่น่าจะตระหนักรับรู้ได้ว่าขนมนี้เป็นขนมเกาหลีแต่จะเป็นวิธีที่ทำให้เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของพวกเขาเองแบบที่ไม่ค่อยทำกันในหนังสือประวัติศาสตร์ทั้งนี้คำว่าดาวโกน่าเคยเป็นส่วนหนึ่งในกระแสเมนูเครื่องดื่มกาแฟชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมในช่วงก่อนโควิด -19 มาก่อนหน้าซีรีส์เรื่องนี้สืบเนื่องมาจากนักแสดงในรายการเกาหลีได้มีโอกาสไปลิบลองกาแฟแบบหนึ่งที่มาเก๊าและบอกว่าทำให้เขานึกถึงขนมดาวโกน่าซึ่งการเอ่ยถึงก็เป็นประหนึ่งการเรียกชื่อเมนูนั้นไปในตัวหลังจากนั้นกาแฟดาวโกน่าก็ได้รับความนิยมไปทั่วเกาหลีใต้ถึงกับแพร่หลายไปในสหรัฐอเมริกาด้วยส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนะครับ